การปล่อยตัวประกันเนี่ยถึงตัวประกันชาวไทยนะครับ23 คนนะครับซึ่งเป็นข่าวที่เรายังไม่สามารถจะยืนยันได้นะครับอันนี้เป็นข่าวมาจากสื่อสารมวลชนโดยตรงนะครับแต่ไม่ได้เป็นข่าวที่ได้รับมาเป็นทางการนะครับ